โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการทำประตูเปิดด้วยการใช้เจ้าตัวคีย์การ์ดนั่นเองก็จะเป็นประตูที่ต้องใช้คีย์การ์ดในการสแกนหรือรูดนะผมประตูก็จะเปิดออกจากกันนะผมซึ่งวิธีการทำนั้นก็ง่ายมากเลยทุกคนแค่ใช้สคริปต์แล้วก็เจ้าตัวทูลแค่นั้นเองง่ายมากๆเลยถ้าทุกคนดูคลิปนี้จบผมรับรองว่าคุณจะได้ประตูสุดเฟี้ยวๆไปอีก1ประตูนั่นเอง โอเคเพื่อไม่เป็นการพูดมากเรามาทำเจ้าตัวประตูกันก่อนนะทุกคนซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะทำก็จะเป็นประตูทั้งสองฝั่งนะผมโอเคครับตอนนี้ประตูของผมก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเราก็จะมาทำการอ่ยูเนียนมันเข้าด้วยกันซะโดยผมจะทำฝั่งซ้ายก่อนนะผมก็คือฝั่งซ้ายผมจะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงกลางอยู่ตรงนี้โอเคลองแยกออกมาดูนะฮะชึบอ่านี่ก็คือฝั่งซ้ายของผมอันนี้ก็คือฝั่งขวานั่นเองทำการคุมแล้วก็ชิปคอนโทรลจี้ก็จะได้เป็นยูเนียนออกมาอีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับเอ่อโอเคชิปคอนโทรลจี้ก็จะได้ทั้งสองฝั่งมาแบบนี้แล้วนะฮะจากนั้นให้ทำการนำใส่สีก็ได้ครับแต่ผมจะใช้เป็นรูปภาพแล้วกันนะผมจะใช้เป็น Image โดยค้นหาว่า Metal เพราะว่า Image สวยๆก็มีเยอะนะผมใน Toolbox แต่แนะนำถ้าทุกคนไปทำจริงก็พยายามใช้ของที่เราทำเองก็จะดีกว่านะครับไม่ได้เป็นคลิปสอนผมก็จะใช้ใน Toolbox นี่แหละมันง่ายดีผมจะเอาเป็นลายนี้แล้วกันทุกคนซึ่งเมื่อทุกคนได้มา1อันแล้วนะทุกคนจะต้องการให้มันวางให้คุมทุกด้านของพาร์ททุกคนก็แค่ทำการ Copy นะผมดูจากรูปแรกว่ามันเป็นด้านไหนดูจาก Face ตัวนี้ผมคือรูปนี้หันหน้าไปทางซ้ายแล้วก็ทำการก๊อปมาอีกอันแล้วเปลี่ยนเป็นขวาก็มาอีกอันแล้วเปลี่ยนเป็นหลังเป็นหน้าเป็นข้างล่างแล้วก็ข้างบนตอนนี้มันก็จะครอบคลุมทุกด้านของพาร์ทยูเนียนของเราแล้วครับ แล้วก็ Copy มาได้เลย แล้วก็ไปใส่อีกอันด้วยการเอาไปใส่แค่ Shift Control V อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วผมประตูของเราก็เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็ขยับประตูให้มันไปชิดกันได้เลยนะครับเวลาที่เราทวินมันต้องแยกออกจากกันนะฮะโอเคประมาณนี้มาจากชิดละชิดหรือเปล่านะโอเคต่อไปอีกส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นขอบของเจ้าตัวประตูนั่นเองประตูก็ต้องมีขอบใช่ไหมทุกคน ก็จะทำขอบของประตูนะฮะก็ไม่ให้มันไม่เล็กเกินเอาสักประมาณชึบโอเคประมาณนี้ก็ได้จากนั้นลากให้มันพอดีกับประตูนะผมซึ่งผมจะทำแบบนี้แล้วก็ก๊อปมาเลยขนาดมันจะเท่ากันนะฮะชึบอ่าแล้วก็ด้านบนนะฮะปึ๊บถ้าเราใช้การ Copy อะไรเปลี่ยนการทำงานก็จะไวมากเลยนะครับโอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการ Union ซะเปลี่ยนเป็น Material จากนั้นก็เอา Decal มาใส่ให้กับมันซะเป็นประมาณนี้เราก็สามารถปรับแต่งสีของเจ้า Decal ได้นะผมโดยการกดไปที่ Decal หรือรูปภาพที่เราเพิ่มเข้ามาแล้วก็ Color 3ก็ปรับได้เอาเท่าไหร่แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องปรับจะปรับก็ได้ผมเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะทำการเหมือนเดิมครับให้มันคุมทุกหน้าซะฟอนต์แบ็คทอมท็อปหน้าหลังซ้ายขวาลงโอเคตอนนี้ก็คุมหมดทุกหน้าแล้วผมหลังจากที่เราทำส่วนของประตูเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำของส่วนของการใช้สำหรับการรูดคีย์การ์ดนะผมซึ่งจะเป็นเจ้าตัวที่ใช้ในการเช็คคีย์การ์ดนั่นเองก็ออกแบบมาแบบนี้ก็เอาไปแปะไว้กับตรงกลางของเจ้าตัวขอบประตูเลยนะผมก็จะก๊อปจาก position นี้มันก็จะอยู่ตรงกลางเลยโอเคลากออกมาปึ๊บ
ประมาณนี้โอเคจัดให้มันตรงๆนะฮะกึ่งกลางหรือยังอีกนิดโอเคประมาณนี้ก็จะทำการตกแต่งให้มันเป็นชั้นเป็น layer นิดหน่อยนะฮะก็ก๊อปมาอีกชั้นให้มันดูสวยๆนะฮะปึ๊บแล้วก็อีกชั้นหนึ่งชุบอุ๊ยชุบแบบนี้ย่ออีกหน่อยมาเล็กๆก็เปลี่ยนสีด้วยนะฮะชั้นนี้ก็เป็นสีนี้โอเคประมาณนี้ก็ให้ทำการผมจะไม่ทำอะไรให้มันยุ่งยากเกินเนาะก็ประมาณนี้ก็พอจากนั้นทำเส้นตรงกลางขึ้นมาซะให้มันดูแบบว่าเส้นตรงกลางเอาไว้เป็นเส้นรูด เอาไว้รูดคีย์การ์ดอย่างเงี้ยอืมทางที่ดีก็ตกแต่งนิดหน่อยก็จะสวยนะครับประมาณนี้เป็นขอบให้กับมันซะปึ๊บขยายปึ๊บแล้วก็มาอีกฝั่งชึบจากนั้นก็ด้านบนแค่นี้ก็ได้นะทุกคนชุบโอเคจากนั้นก็ copy มาเฮ้ยเล็กไปว่ะอ่าก็แนะนำให้ทำการแองช่อแยกส่วนด้วยครับโดยผมจะให้2พาร์ทตรงนี้เป็นเบสเราจะไม่ทำอะไรกับมันเป็นเบสไปซะเมทัลส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำการเช็คเจ้าตัวคีย์การ์ดที่เราจะสร้างนะครับโดยการคุมให้ครบนะครับส่วนตรงนี้ก็รวมไปปุ๊บปรับเป็นเมทัลซะสวยเลยนะทุกคนอุ๊ยจากนั้นผมจะเพิ่มอีกอย่างก็คือไฟสถานะก็เป็นการเหมือนเช็คว่าแบบคีย์การ์ดถูกต้องไหมถ้าเกิดถูกก็อาจจะเป็นไฟสีเขียวแจ้งเตือนเงี้ยครับถ้าเกิดคีย์การ์ดนั้นไม่ถูกก็เป็นไฟสีแดงประมาณนี้ซึ่งก็ถ้าเราเอาไปใช้จริงๆเราแบบเกมของเรามันอาจจะไม่ได้มีคีย์การ์ดแค่อันเดียวใช่ไหมทุกคนอาจจะมีหลายคีย์การ์ดและคีย์การ์ดบางคีย์การ์ดก็ใช้เฉพาะกับประตูนั้นๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการแจ้งเตือนด้วยว่าคีย์การ์ดนี้มันใช้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นโอเคนี่ก็จะเป็นไฟบอกสถานะนะผมก็จัดให้มันอยู่ตรงกลางผมแค่นี้พอโอเคแล้วก็ปรับmaterial เป็นนีออนนั่นเองปรับเป็นสีขาวก่อนผมค่าสถานะแรกก็ต้องเป็นสีขาวโอเคหลังจากนั้นก็ทำการกรุ๊ปซะกรุ๊ปสิ่งของที่แยกออกจากกันก็คือจะแยกส่วนระหว่างเจ้าตัวเซนเซอร์รับคีย์การ์ดตรงนี้กับเจ้าตัวประตูนะผมเราจะทำกรุ๊ปออกมา2กรุ๊ปให้คุมกรุ๊ปตรงนี้ก่อนโดยตั้งชื่อว่าคีย์การ์ดเซนเซอร์แล้วกันเนาะจากนั้นเข้าไปในส่วนของคีย์การ์ดเซนเซอร์แล้วก็ตั้งชื่อให้กับอ็อบเจกต์ต่างๆซะโดยถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นเบสเฉยๆเราไม่ได้ใช้กันอะไรกับมันตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเซนเซอร์ตัวจับคีย์การ์ดนั่นเองว่ามันถูกต้องหรือไม่เซนเซอร์ต่อไปส่วนตัวนี้ก็เป็นเบสของไลท์แต่ตรงไลท์แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นไลท์นั่นเองชึบประมาณนี้เลยก็ทำการแองชอด้วยนะผมไม่ให้มันตอนเล่นเกมมันจะไม่ตกลงมานะต่อไปในส่วนของประตูเปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้ผมเป็นdoor left นะผมก็คือประตูฝั่งซ้ายตรงนี้ก็เป็น door right ประตูฝั่งขวาส่วนเจ้าขอบก็จะตั้งชื่อเป็น wall กำแพงเฉยๆเลิกกำแพงใหญ่ประมาณนี้ก็ทำการคลุมกันซะเปลี่ยนชื่อกรุ๊ปมันเป็น door slide ประมาณนี้ก็ได้จากนั้นเอามารวมกันทั้งหมดเลยนะครับเป็นอยู่ในกรุ๊ปกันอีกทีก็เป็นเอาเป็น door เอ่อ door keycard แล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้เลยแองชอบอีกรอบก็ได้ถ้าเกิดไม่แน่ใจโอเคเซฟด้วยนะผมอย่าลืมเซฟเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องฝึกให้เป็นนิสัยต่อไปในส่วนต่อไปที่เราจะมีก็คือเจ้าตัวของคีย์การ์ดที่ใช้ในการรูดเพื่อเปิดประตูนั่นเองก็ไปออกแบบคีย์การ์ดกันเลยนะครับ
ทุกคนจะเอาแบบเหมือนผมก็ได้นะผมก็จะทำคีย์การ์ดสไตล์ผมให้ดูทุกคนจะทำตามก็ได้ซึ่งผมจะใช้พาร์ทขึ้นมาก่อน1พาร์ทแบบนี้ทุกคนต้องดูไปก่อนนะเดี๋ยวมันจะเริ่มสวยทีหลังเองแหละต่อไปก๊อปมาอีกเพิ่มอีกส่วนตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็ก๊อปมาอีกเอาไว้อีกฝั่งนะฮะชึบจากนั้นผมแนะนำให้ทุกคนใช้ปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Gap Fill ตัวนี้นะผมซึ่งจะเป็นปลั๊กอินในการเชื่อมพาร์ทที่เราต้องการเข้าหากันนะผมก็จะมีจุดแรกกับจุดที่ต้องการไปเชื่อมก็ติ๊กตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันก็จะสร้างเจ้าพาร์ทแบบ wedge เข้ามาเชื่อมให้เราเลยนะผมก็เป็นการลดหย่อนในการทำงานได้เยอะมากกว่าถ้าคุณจะมาตกแต่งเองมันก็จะนานใช้เวลาก็ผมแนะนำถ้าทุกคนอยากได้ปลั๊กอินนี้มาโหลดฟรีนะครับเข้าไปที่ Toolbox แล้วก็ไปหมวดหมู่ของปลั๊กอินจากนั้นก็หาปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Gap Fill พิมพ์ค้นหาไปเลยนะผมเห็นไหมก็จะชื่อว่า Strawant Gap Fill อะไรสักอย่างนี่แหละก็ดูจากเรทก็น่าเชื่อถือผมเป็นปลั๊กอินที่มีคุณภาพนะผมก็แนะนำให้ไปโหลดมาใช้กันเนาะโอเคผมก็จะใช้ปลั๊กอินนี้ในการทำงานโดยทำให้มุมมันสวยๆนะผมโอเคตอนนี้มุมของเจ้าคีย์การ์ดเราก็จะไม่เหลี่ยมนะผมดูสวยขึ้นมาเลยทุกคนแต่เดี๋ยวผมจะย่อขนาดอีกนะผมไม่ใช่เอาอันเบลอเทิมแบบนี้นะก็ทำการเชื่อมพาร์ทตามจุดที่เราต้องการไปนะครับโอเคจากนั้นไปข้างล่างนะผมมันยังมีรูนะฮะแล้วก็ทำการเชื่อมให้รูมันหายไปซะซึ่งก็จะช่วยให้คุณทำงานได้เร็วมากขึ้นชึบชึบโอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นคีย์การ์ดของผมก็ทำการเป็นยูเนียนจากนั้นผมก็จะทำการเอาพาร์ทมาอีก1พาร์ทโดยเปลี่ยนพาร์ทตรงนี้เป็นสีดำก๊อป position มาเอาไปใส่ไว้ตรงกลางอารมณ์เหมือนมันจะเป็นลายคาดของการ์ดครับคีย์การ์ดมันน่าจะมีลายอยู่หรือเปล่ามันก็แล้วแต่คีย์การ์ดเอาทุกคนผมก็จะตกแต่งแบบนี้แล้วกันชึบโอเคประมาณนี้เลยคีย์การ์ดของผมทำการยูเนียนอีกครั้งจากนั้นเปลี่ยน material ให้เป็น metal ย่อลงมาเอามาวัดดูนะว่าขนาดมันพอได้ไหมขยับแล้วมันเบี้ยวผมว่าถ้าตอนเอาไปใช้น่าจะเบี้ยวแน่เลย เพราะเรามีการใช้เจ้าตัวของปลั๊กอินเมื่อกี้นะผมคือปลั๊กอินเมื่อกี้มันจะเพิ่มพาร์ทส่วนที่เป็นเวทขึ้นมาเยอะมากเลยโอเคขนาดก็ประมาณนี้เลยทุกคนสามารถย่อสเกล2แบบนะผมโดยการกดคอนโทรลค้างโอ้ไม่นะทุกคนคือเมื่อกี้คือผมออกไปเช็คเจ้าตัวโปรแกรมอัดวิดีโอแล้วพบว่าไฟล์ผมเต็มแล้วระหว่างที่ผมสอนทุกคนผมสอนไปไกลมากเลยจนแบบโอเคไม่เป็นไรผมไม่แคร์สิ่งที่ผมทำไปที่สอนใครก็ไม่รู้ไปเมื่อกี้โดยที่วิดีโอไม่ได้อัดลบแม่งมาสอนถึงเมื่อกี้ใหม่แต่อย่างน้อยก็มีวิดีโอที่อัดมาครึ่งหนึ่งถึงครึ่งตอนที่ทำทูนอยากจะร้องโอเคมาถึงเมื่อกี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดเมื่อกี้ผมสอนถึงตรงประมาณนี้อยู่เนาะก็หลังจากที่ทุกคนนั้นมีทูนแล้ว ผมก็เจ้าทูนตัวนี้แหละที่ผมมาปรับเล่นๆอยู่ตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดผมก็ปรับขนาดลงมาให้เท่ากับตำแหน่งที่คนไปยืนแล้วนะผมซึ่งผมก็ทำการปรับตำแหน่งของในการถือผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตอนแรกที่ผมถือมันจะไม่ใช่แบบนี้นะตอนนี้ผมจัดให้มันถือแบบสวยๆแล้วให้เป็นแนวตั้งเอาไว้รูดสวยๆโดยที่ผมจัดนั้นผมใช้ปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Tool Clip Editor โดยก็เราก็สามารถติ๊กทูนที่เราต้องการจะปรับได้พอเราเลือกแล้วเนี่ยเราก็กด Edit Tool Clip ตัวนี้เลยแล้วก็จะมีมือผีโผล่มาผมเราก็สามารถทำการจัดมุมจัดองศาปรับ rotation ก็จัดไปมันก็จะขยับให้ดูตรงนี้เลยนะผมซึ่งผมจัดเสร็จแล้วนะผมก็จัดเสร็จก็ออกเลยก็มาลองเทสดูมันก็เป็นแบบในตัวละครซ้ายมือตรงหน้าจอ GUI ตรงนี้เลยนะครับผม
ก็แนะนำให้ทุกคนไปโหลด Tool Clip Editor มาใช้ได้ ก็เจ้าตัว Tool ก็อยู่ใน Plugin เหมือนเดิม ก็พิมพ์ไปว่า Tool ก็น่าจะเจอแล้วนะ นี่ไง Tool Clip Editor ตรงนี้นะครับ ให้โหลดมาใช้กัน โอเค ในคลิปเมื่อกี้ที่ผมสอนใครก็ไม่รู้ไปโคตรนานเลย ผมสอนวิธีการเพิ่มadd keycard ไปในตัวผู้เล่น โดยการสัมผัสกับพาร์ทแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะผม ซึ่งจริงๆเราก็สามารถให้เจ้า Tool เนี่ยอยู่ในตัวผู้เล่นได้ ในตอนที่ผู้เล่นเริ่มเกม โดยนำ Tool ไปใส่ใน Starter Pack ตรงนี้นะผม ซึ่งTool ของไอเทมเสียงทุกอย่างที่ถูกเพิ่มเข้าไปในนี้ ก็จะถูกเพิ่มไปในตัวผู้เล่นทุกคน เห็นไหม ก็จะโดนเพิ่มเข้ามาละแบบนี้ ก็เมื่อตายไปเกิดใหม่ Tool ก็จะเพิ่มเข้ามาใหม่ ใช่หรือเปล่า ก็จะเข้ามาในตัวผู้เล่นตลอดเลยนะผม แต่สำหรับผมวิธีนี้มันอีซี่ไปทุกคน เหมือนเดิม ผมจะมาสอนทุกคนทำพาร์ทแอดคีย์การ์ดเข้าไปในตัวผู้เล่นนะ โดยหลักการก็จะคล้ายๆกับคลิปตอนนั้นเลย คลิปของเจ้าตัวประตูที่ใช้กุญแจนะผม ซึ่งในคลิปนั้นเมื่อผมกดกับพาร์ทก็จะแอดคีย์เข้าไป แต่ในคลิปนี้ผมจะสอนอีกแบบสอนโดยไม่ใช้การคลิกแต่ใช้เป็นการทัชนั่นเอง ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปดูได้เลย ซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ความรู้จากการทำประตูเช่นเคยกับการเช็คของในตัวผู้เล่นแล้วก็เพิ่มได้เลย อาจจะดัดแปลงไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะ โอเคให้ทุกคนสร้างพาร์ทขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งพาร์ทตรงนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่ใช้ในการเพิ่มคีย์เนาะ แต่เดี๋ยวก่อนขอทำการเพิ่มกุญแจ ผมจะเก็บกุญแจไปไว้ใน Replicated Storage แล้วก็โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า Tools แล้วก็เก็บเจ้าตัว Tool Keycard ไว้ในนี้นะครับ มากันต่อ เป็นนี้เป็นสีดำ ทำการยูเนียนทั้งสองซะ จากนั้นผมจะหารูปภาพที่เป็นรูปคีย์การ์ดผม เพื่อบอกว่าตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของคีย์การ์ด เมื่อมาสัมผัสคุณก็จะได้คีย์การ์ดเข้าไปในตัวนั่นเอง รูปนี้ Angle ซะ เปลี่ยนเป็น Material ตั้งชื่อเป็น Part Add ประมาณนี้ จากนั้นก็ให้ทำการขยายประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นให้ทุกคนนั้นเข้าไปในส่วนของเจ้าตัว Part Add แล้วก็ทำการเพิ่มสคริปต์เข้าไปนะผม โดยตั้งชื่อสคริปต์ว่า add script add sc จากนั้นให้ทุกคนประกาศส่วนแรกประกาศถึง service ที่เราจะประกาศก็คือเจ้าตัวreplicated storage นั่นเองเท่ากับเกม get service replicated storage ก็คือประกาศถึงตำแหน่งเจ้า replicated storage ที่เราเก็บเจ้า keycard ไว้ในโฟลเดอร์ tools ต่อมาแล้วก็ประกาศถึงเจ้าtool keycard เลยนะครับ โดย local keycard เท่ากับ replicated storage ที่เราเรียก service มา หาเข้าไปต่อหาเจ้าตัวโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า tools จากนั้นก็ Fiber Shield ต่อข้างหลังเป็นเจ้าตัว keycard เลยนั่นเอง เท่านี้เราก็จะหาเจ้าตัว keycard จาก service ที่เราประกาศได้แล้ว จากนั้นทำการเช็คด้วยว่ามันมี keycard ไหม โดย if not keycard then one keycard not found ไม่เจอ keycard ไม่เจอก็ return n โอเค ก็จะช่วยแจ้งเตือนว่าที่ตัว tool อยู่ในตำแหน่งที่เราประกาศหรือเปล่าประมาณนั้น ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของเจ้า part นะผม part touch นั่นเอง ก็จะตั้งชื่อว่าเป็น part add แล้วกันเนาะเท่ากับscript.parent ก็คือเจ้า part add นั้นมันเป็น parent ของเจ้า script เราก็ประกาศไปแค่นี้ก็ได้ แล้วก็เช็คด้วยก็ได้ว่ามันมีไหม เพื่อเป็นนิสัยแล้วก็เป็นข้อดีให้กับทุกคน มันมีประโยชน์มากเลยไม่งั้นผมไม่เขียนหรอก ต่อไป สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเสียง โดยจะมีเสียงผมจะมีอยู่2เสียงที่จะใช้ในพาร์ทนี้ก็คือเป็นเสียงเมื่อผู้เล่นมีกุญแจให้เออร์เลอร์แบบคุณมีกุญแจอยู่แล้ว คุณไม่ต้องเอาอีกก็เล่นเสียงเออร์เลอร์แบบแต๊ดแบบนี้ไปหรือถ้าเกิดอีกเสียงก็คือเสียงสำหรับผู้เล่นที่ไม่มีกุญแจหรือไม่มีคีย์การ์ดอยู่แล้วก็เป็นแบบเสียงเหมือนได้รับไอเทมประมาณนี้ก็คือผู้เล่นคนนี้ไม่มีไอเทมก็เล่นเสียง
พร้อมกับเพิ่มไอเทมเข้าไปประมาณนี้ โอ้ยเสียงไม่มีแล้ว จะบ้า เสียงแรกเป็น sound get keycard เท่ากับscript ผมเพิ่มเสียงก่อนนะ เสียงผมเก็บไว้ใน replicate ผมก็เอาไปเพิ่มไว้ในพาร์ทเลย ถ้าเกิดมันอยู่ใน replicate ใช่ปะเสียงเมื่อกี้ แล้วเรามาประกาศถึงเสียงตรงเนี้ยแล้วเราเล่น พอเราเล่นปุ๊บทุกคนในเซิร์ฟก็จะได้ยินเสียงตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาไว้ในพาร์ทเนี่ยมันก็จะได้ยินเสียงแค่ตามระยะที่เราปรับก็คือผมปรับไว้ประมาณ25-20ตามระยะโหมดของ Linear นั่นเองแล้วกับ script.parent sound มีชื่อว่าอะไรว่า keycard sound ยันก็เป็น sound error กับ script.parent error sound ก็ทำการเช็คต่อ if not sound or not sound error then return n อย่าลืมวอร์นด้วยแจ้งเตือนไว้ทราบว่า sound not found ไม่เจอเสียงถ้าเกิดมันไม่เจอนะ ก็เช็คเหมือนเดิมมี2อันก็ถ้าเกิดไม่มีอันนี้หรือไม่มีซาวนี้ก็แจ้งเตือนต้องเพิ่มอะไรอีกไหมมันน่าจะมีละต่อไปในส่วนของฟังก์ชันเช็คเช็คเราจะมาใช้ในการเช็คในตัวผู้เล่นว่าทั้งในตัวและในกระเป๋าผู้เล่นมีเจ้าคีย์การ์ดที่เราต้องการจะหาหรือไม่โดยทุกคน local function ประกาศฟังก์ชันที่มีชื่อว่า has keycard ขึ้นมานะแบบนี้ก็คือการสร้างฟังก์ชันที่มีชื่อว่า has keycard ขึ้นมานั่นเองโดยในพารามิเตอร์ตัวนี้ใส่เป็นplayer เพราะเราจะไปเช็คไว้กับ player นั่นเองต่อมาในส่วนของในฟังก์ชันนั้นก็เขียนว่าส่วนแรกเราจะเช็คใน character ของ player ก็คือตัวของ player นั่นเองก็ if player character เช็คดูว่าถูกไหม then ตัวนี้ก็จะสื่อถึงก็คือตัวพารามิเตอร์ตัวเนี้ยถ้าเราเอาไปใช้แล้วก็จะไปใส่แทนเอา player มาใส่แทนพารามิเตอร์ตรงนี้ผมก็จะได้ความหมายว่าถ้าเกิด player character ก็คือ player ที่เราเช็คนั่นนะมี character ก็เด่นให้ทำเงื่อนไขในนี้โดยเราจะใช้ for loop หาไอเทมในตัวของผู้เล่นใน character นั่นเองโดยใช้ loop เหมือนเดิมผมโดยตัวแปรที่จะใช้ก็คือ keycard จะเป็นตัวแปรที่อ้างอิงในการนำมาเช็คนั่นเอง in pair ก็ในส่วนที่เราเช็คก็เป็น player character แล้วก็ get children get children get children ถูกหรือเปล่านะดู get children โอเคน่าจะถูกก็คือ loop for ใช้ในการ for loop ค้นหาโดยเราจะใช้ตัวแปรที่เราสร้างขึ้นมาที่ชื่อว่า keycard ตรงนี้ผมนำเข้าไปเช็คใน player character ก็คือเช็คในcharacter ของ player นั่นเองโดยการ get children เอาลูกทั้งหมดตรวจหาsubject object ย่อยทั้งหมดใน character ของ player ที่เราเช็คนั่นเองว่ามันมีเจ้า keycard ที่เราต้องการจะหานี่หรือไม่นะครับโดยถ้าเกิดมันมีแล้วก็ if keycard ถ้าเกิดตัวแปรที่เราอ้างอิงที่ว่าในการเช็คใน character ของ player เนี่ยมันไปเจอกับobject ที่มีประเภทเป็น tool หรือก็คือเจ้าtool keycard นั่นเองถ้าเกิดมันเจอ tool นะแต่อย่างนั้นมันจะยังไม่แน่นอนว่ามันจะใช่สิ่งที่เราหาหรือไม่เราต้องเพิ่มเป็น and keycard name เท่ากับ keycard ก็เด่นชื่อเขียนผิดอีกละโทรโอเคถูกไหมเพื่อความแน่ใจก็ถ้าเกิด keycard อุ้ยเขียนผิดอีกระวังเขียนผิดนะผมอย่างนี้มันจะไปซับซ้อนกับเจ้าตัวเนี้ยแนะนำให้เปลี่ยนเป็นไอเทมแทนนะฮะโอเคก็เปลี่ยนเป็นใช้ตัวแปรที่ชื่อไอเทมไปการเช็คแทนในตัวของ character
แล้วถ้าเกิดตัวแปรไอเทมเนี่ยมันไปเจอบางอย่างหรืออ็อบเจกต์บางอย่างที่มันมีประเภท tool มันก็จะไปเช็คต่อว่าแล้วถ้าเกิดมันเป็น tool เนี่ยและมันก็มีชื่อว่า keyguard ด้วยซึ่งก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่มันเจอน่ะมันก็คือ keyguard นั่นเองที่เราต้องการหาก็คือเจ้า tool ที่มีชื่อว่า keyguard นั่นเองจากนั้นถ้ามันเจอให้ทำการ return true ไปก็คือเจอนั่นเองโอเคก็เสร็จแล้วในส่วนของเช็คภายใน character นั่นเองยังเหลืออีกส่วนก็คือส่วนของ backpack มี character และ backpack character คือส่วนที่อยู่บนมือและ backpack คือส่วนที่อยู่ในกระเป๋าเราก็จะมาเช็คอยู่ในฟังก์ชันเดียวกันผมโดยการแยกการทำงานเช็คก่อนผมว่าอันนี้จบใน1อันส่วนจบอันนี้1ส่วนอันนี้1ส่วนโอเคทำการเคาะมาข้างล่างเลยปึ๊บแล้วก็ if play มาอีกอันนึงแต่อันนี้จะเป็น backpack นะครับเล่นก็ทำการก๊อปมาได้เลยนะก๊อปแบบนี้มาปึ๊บวางไปเลยโดยสิ่งที่จะเปลี่ยนก็มีแค่ backpack ก็คือตรงนี้มันเช็คplayer.character แต่ตรงนี้เราจะเช็คใน backpack แทนซึ่งมันก็จะเอาไปลูปต่างกันอันนี้ก็จะเอาอันนี้ไปเช็คของ character อันนี้ก็จะไปเช็คของ backpack นั่นเองถ้าเจอก็ true เหมือนกันอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าทั้งใน character ไม่มีใน backpack ก็ไม่มีก็ให้มา return false ตัวนี้ก็คือในตัวและในกระเป๋าของผู้เล่นไม่มีเจ้ารุ่นที่มีชื่อว่า keyguard นั่นเองโอเคเสร็จแล้วสำหรับเจ้า local function has keyguard ที่เอาไว้เช็คเจ้า keyguard นะครับมาในส่วนของ path add ที่เราจะไปสัมผัสแล้วก็ connect กับฟังก์ชันก็คือเจ้า path ตรงนี้นะครับเป็นเงื่อนไขในการสัมผัสก็ให้ทุกคนทำการประกาศถึงผู้เล่นที่มาสัมผัสโดยต้องใส่พารามิเตอร์ตรงนี้ก่อนก็เหมือนเดิมใส่ hit ไปก็คือ hit การแตะการสัมผัสนั่นเองเพราะมันเป็น touch นะครับไม่ใช่คลิกกับพร้อมจะเป็นอีกแบบเหมือนในเว็บประตูที่เคยสอนไปในคลิปก่อนๆมา local player นะฮะเท่ากับ game player ก็คือ service ในการหา player โดยใช้เกม player แล้วก็จะหาผู้เล่นโดยการ get player from character ก็คือหาผู้เล่นโดยการหาจาก character โดย character นั้นเราจะหาจาก hit.parent hit.parent ก็คือparameter hit ที่จะส่งออกมาเมื่อมีสิ่งที่มาแตะกับเจ้าตัว path touch นั่นเองก็จะสื่อได้ว่า hit.parent ก็คือถ้าเกิดมีผู้เล่นไปแตะกับเจ้า touch แล้วมันพิมพ์ hit ออกมาและ hit.parent นั่นคือผู้เล่นมันก็จะเจอ player ซึ่งคือผู้เล่นที่มาแตะนั่นเองเช็คต่อไปว่า if not player ถ้าเกิดไม่ใช่ player ก็เล่น won นะฮะก็คือplayer not found กรณีที่ไม่เจอ player นะครับก็จะ return n ไปจากนั้นในสิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือเจ้าตัว debounce นั่นเองซึ่งตัว debounce จะเป็นตัวที่ใช้ในการควบคุมการเข้าเงื่อนไขให้สามารถเข้าเงื่อนไขได้รอบละครั้งเท่านั้นเองซึ่งจะทำให้เรานั้นไม่สามารถแตะพาร์ทนี้แล้วมันจะทำงานในเงื่อนไขเป็น100-200 ครั้งนะก็เวอร์เกินเราก็ไม่ต้องการให้มันทำงานแบบนั้นใช่ไหมเราให้มันทำงานเป็นรอบจบในแต่ละรอบถึงจะทำงานใหม่ได้ซึ่งทุกคนก็อย่าลืมใช้ debounce โอเคเมื่อเราประกาศเจ้า debounce มาแล้วเนี่ยให้นำ debounce มาเช็คในเงื่อนไขต่อ if not debounce then เหมือนเดิม if not debounce หมายความว่าถ้าเกิดไม่ใช่ debounce ก็คือถ้าเกิด debounce เท่ากับ false นั่นเองจะเป็น true ก็ต่อเมื่อสมมติdebounce เป็น true นะจะเช็คให้มันตรงกับเจ้าตัว debounce ก็ต้องกลายเป็น if debounce เฉยๆก็จะสื่อถึงถ้าเกิด if debounce ก็คือ debounce เท่ากับ true เฉยๆนั่นเองหรือในกรณีที่ทุกคนอาจจะงงก็อาจจะเขียนเป็นอีกแบบก็คือ if debounce เท่ากับfalse นั่นเองก็จะสื่อได้ว่า debounce เท่ากับ false หรือ true แบบนี้นั่นเองก็ได้เหมือนกันแต่สำหรับผมจะใช้เป็น if not debounce เพราะมันสั้นและเข้าใจแต่กรณีที่ทุกคนอาจจะใช้เงื่อนไขในการตรวจเจ้าพวกค่าแบบเยอะซับซ้อนก็แนะนำให้ใช้เป็นif debounce เท่ากับ false อะไรแบบนี้จะดีกว่านะครับ
ต่อมาเมื่อมันเช็คแล้ว debug เป็น false ตามเงื่อนไขข้างบนก็ปรับเป็น true เพื่อป้องกันไม่ให้debug เนี่ยเป็น false และทำงานวนในนี้ได้เมื่อเป็น true มันก็จะไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้แล้วเห็นไหมกลายเป็น true แล้วอันนี้ต้องเป็น if not เท่านั้นก็คือเป็น false ก็จนกว่าเงื่อนไขทั้งหมดนี้จะเสร็จถึงจะปรับกลับเป็น false แล้วก็ทำงานได้อีกครั้งนั่นเอง ต่อไปเมื่อเราเช็คเจ้า debug เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คในส่วนของ player ว่า player นั้นมีเจ้าตัว keycard ที่เราประกาศ local function ตรงนี้ไปหรือไม่โดย if has keycard ใส่ parameter then ก็คือเมื่อเรานำ parameter player ตัวนี้มาใส่เนี่ยก็คือมันจะเป็นสื่อถึง player ที่มาสัมผัสกับ path ก็คือ hit operand ก็จะเป็น player ที่มาสัมผัสนั่นเองโดยเรามาใส่ใน parameter ของฟังก์ชัน has keycard ตรงนี้ก็คือมันก็เหมือนเอา player ตรงเนี้ยไปเช็คนี่แหละเห็นไหมมันก็เป็น if player คือถ้าเกิด player คนเนี้ยที่มาสัมผัสกับ path มี character ก็เด่นทำการเช็คในนี้และ player ที่มาสัมผัสมีกระเป๋าเด่นเช็คก็คือเอาเจ้า parameter ตรงนี้มาใส่ก็คือเหมือนตัวนี้นั่นเองทุกคนก็น่าจะเข้าใจใช่ไหม ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้จะอธิบายต่อมาเมื่อเงื่อนไขเช็คถ้าเกิดผู้เล่น if has key player ก็คือถ้าเกิดผู้เล่นนั้นมีกุญแจ if has ผมก็เหมือนกับตัวดีวเลย if has keycard ก็คือมีเมื่อมัน print true มาก็คือมีถ้าเกิดจะไม่มีก็ต้องเป็น if not แบบนี้ก็คือ print false ก็จะตรงกับเงื่อนไขนี้แต่ถ้าเป็นแบบนี้จะตรงกับเงื่อนไขที่มันต้อง return false return true เข้าใจใช่ไหมโอเคเมื่อ เมื่อผู้เล่นมีเจ้าตัว keycard เราจะเช็ค sound get key ก่อนเพื่อเล่น sound เมื่อผู้เล่นได้รับกุญแจในเมื่อผู้เล่นไม่มีนะครับเมื่อเช็คแล้วผู้เล่นมีก็ให้เล่นเสียงไปพอเล่นเสียงปุ๊บเราก็จะทำการโคลนกุญแจให้กับผู้เล่นนะผมโดยการ local clone keycard เท่ากับ keycard clone ก็คือสร้างตัวแปรโคลน keycard เพื่อทำการโคลนเจ้า keycard ที่อยู่ใน replicated storage มาเจ้าตัวนี้ก็จะกลายเป็นการโคลน keycard มานะผมจากนั้นย้ายเจ้าโคลน keycard parent ไปยังเท่ากับ player character ก็คือย้ายเจ้าตัวโคลน keycard คือเจ้า keycard ที่เราโคลนมาเนี่ยไปไว้ยัง character ของผู้เล่นที่มาสัมผัสกับพาร์ทนั่นเอง โดยเราจะเอาไปใส่ไว้ใน character ก็ได้ใส่ไว้ใน backpack ก็ได้ถ้าใส่ไว้ใน character ก็จะเข้าไปในมือแต่ใน backpack ก็จะไปอยู่ในกระเป๋านั่นเองประมาณนี้ซึ่งจริงทุกคนก็จะเอามารวมอยู่ในเงื่อนไขเดียวก็คือเช็คปุ๊บเต้นแล้วก็เพิ่มไปก็ได้หรือจะเอามาแยกไว้ข้างนอกแบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ตรงนี้ก็จะทำการเช็คเสียงไปเช็คแล้วก็เล่นเสร็จก็โคลนแบบนี้ก็ได้ต่อมาเอลก็คือตรงกันข้ามกับตรงนี้คือมีคีย์การ์ดแต่ตรงนี้คือไม่มีขออภัยตรงนี้คือไม่มีก็ต้องเป็น not ใช่ปะทุกคนไม่มีคือ if not ก็ return false ก็คือไม่มีหาคีย์การ์ดไม่เจอผู้เล่นไม่มีคีย์การ์ดก็ตัวนี้ก็จะทำการเพิ่มไปและในส่วนของ else คือตรงกันข้ามกับไม่มีก็คือมีก็จะให้ทำการ if sound error เช็คเมื่อ sound error ปุ๊บแล้วก็ให้เล่น sound ไปซะต่อมาเมื่อไม่มีก็ให้แจ้งเตือนไปซะว่าplayer has keycard already คือ player มี keycard อยู่แล้วนั่นเองมีอยู่แล้วจะมาเอาทำมะเขืออะไรต่อไป tag with 1 debug for เมื่อมันทำงานในเงื่อนไขนี้หมดแล้วเมื่อมันทำงานไปเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งแบบไม่มีก็ทำแบบไม่มีก็บอกว่ามีพอทำเสร็จปุ๊บก็ออกมารอ1วินาทีจากนั้นเปลี่ยน debug เป็น false เพื่อสามารถเข้าไปทำงานเงื่อนไขได้อีกครั้งนั่นเอง
ถ้าไม่เปลี่ยนเป็น false เนี่ยมันก็จะไม่สามารถทำงานได้อีกเลยก็คือทำงานได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นโอเคน่าจะเสร็จแล้วนะครับในการเช็คในตัวผู้เล่นว่ามีคีย์การ์ดไหมแล้วก็เพิ่มหรือไม่เพิ่มมาเรามาลองเทสกันดูโอเคหวังว่าจะไม่มีเออร์เรอร์นะทุกคนมานะตอนนี้ในตัวผมไม่มีคีย์การ์ดโดนดูอ่าเพิ่มไปแล้วเมื่อเราเดินไปอีกครั้งplayer has keycard already คือคุณนั้นมีกุญแจอยู่แล้วจะมาเอาทำไม มีอยู่แล้ว มันอาจจะไวไป อาจจะเป็น3เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการเพิ่มกุญแจไปยังตัวผู้เล่นนั่นเอง ซึ่งในส่วนต่อไปเป็นเมนหลักนะครับ ส่วนต่อไปก็คือการเปิดประตูนั่นเอง Open เกตแล้วกันเอ้ย Open SC แล้วกันเนาะมา ในส่วนของ Open เหมือนเดิม ส่วนของ Open อย่างแรกเซอร์วิสที่ต้องประกาศก็เหมือนเดิม เปิดประตูก็ต้องมีเซอร์วิสของเจ้าตัวทวินเซอร์วิสนะผมเท่ากับเกม get service ทวินเซอร์วิสนั่นเอง โอเคเราก็จะประกาศถึงเจ้า door lift คือประตูฝั่งซ้ายนั่นเองเท่ากับ script parent door slide แล้วก็เป็น door left จากนั้นก็ door right ก็คือประตูฝั่งขวา keep parent door slide door right ก็เช็คด้วยว่า if not door left or not door right ก็ then one door not found return end จากนั้นสิ่งที่ต้องมาประกาศถึงต่อก็คือเจ้าตัวเซนเซอร์นะผมเซนเซอร์ก็เซนเซอร์ในส่วนหลักๆก็จะมีเจ้าตัวที่รับคีย์การ์ดกับเจ้าตัวไฟแสดงสถานะเนาะก็เป็นเซนเซอร์คีย์การ์ดแล้วกันเท่ากับ script.parent sensor ตัวนี้ครั้งก็เซนเซอร์ใช่ไหมเนี่ยมันชื่ออะไรวะมันชื่อว่า keycard sensor dot sensor อีกอันก็เป็นเจ้าตัว light status เท่ากับ script.parent key keycard light ประมาณนี้เหมือนกันนะฮะเช็คด้วยย้ำว่าให้เช็คด้วย sensor not found ประมาณนี้ต่อมาในส่วนของทวีนนะครับผมก็ให้สร้างการทวีนของเจ้าตัวประตูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาขึ้นมาโดยอย่างแรกผมจะสร้างของleft ก่อนแล้วกัน local left door go open เท่ากับ cframe dot เท่ากับdoor left dot cframe คูณ cframe dot new ก็ให้ดอประตูซ้ายมันเปิดออกไปแบบนี้นะฮะเอาประมาณนี้ไม่ต้องสุดก็น่าจะเป็นสักเดี๋ยวขอร้องก่อนนะทุกคนปึ๊บแล้วอีกอันก็ go close local left door twin open เท่ากับ twin service create เป็น door left and ลืมสร้างเจ้าตัว twin info นะฮะ twin info ปุ๊บปุ๊บ twin info door นะฮะเท่ากับ twin info new ก็เอาระยะเวลาในการเปิดก็สัก3นะครับแล้วก็ไปหารูปแบบการเลือกที่ทุกคนต้องการผมก็ใช้เป็นเหมือนเดิมตลอดเลยไลน์เนี่ยก็ต่อไปก็เป็น enum async direction and ก็นี้ก็ใช้เป็น in out นะin out ต่อไป0 false 0แล้วพวกนี้ก็อธิบายไปในทุกๆคลิปแล้วผมที่เกี่ยวกับการทวินนะครับต่อไปเป็น left door go open
อีกอันก็จะเป็น close เราก๊อปมาเลยนะครับ เพราะว่าก๊อปมาแล้วก็เปลี่ยนแค่ชื่อ แล้วก็ไม่เกี่ยงขอเช็คของฝั่งซ้ายดูก่อนนะ ว่ามันทำงานถูกต้องหรือเปล่า การเปิดก่อนเนาะเปิดปุ๊บปิด เปิดเสร็จปุ๊บก็ปิดเสร็จปุ๊บก็เปิดประมาณนี้มันน่าจะทวินกับฝั่งหรือเปล่าว่าละอันนี้เป็นหน้าหลังก็บนล่างลืมตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตำแหน่งเดิมตัวนี้เป็นตำแหน่งเดิมตัวนี้เป็นตำแหน่งที่เพิ่มมาตำแหน่งเดิมคือตำแหน่งปิดก็ไม่ต้องไปอะไรแล้วเนี่ยวัดลืมอะไรเงี้ยเลยลืมซีเฟรมแล้วโทษทีได้หรือยังโอเคได้แล้ว แต่แค่ผิดฝั่งต้องเป็นลบนะฮะโอเคเมื่อเรารู้ว่าประตูเลฟไปทางไหน เราก็รู้แล้วว่าประตูฝั่งขวาต้องไปทางไหนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่อยากให้มันเปิดสุดจนมันไม่เห็นประตูผมขอเช็คดูแป๊บนะเหมือน5เมื่อกี้ก็ได้แล้วปะเช็คดูนะฮะเอาสักประมาณ6แล้วกัน 6.5 เป็นไง ได้ไหมเก็บคีย์การ์ดมาสัก 6.25 perfect ละเอา tag west สัก3ละกัน น่าจะได้แล้วทุกคนงั้น6พอแล้วครับ6พอละโอเค ประมาณนี้ก็ได้แล้ว จากนั้นมาทำในส่วนของไลท์กันเลยคือฝั่งขวานั่นเอง เปลี่ยนชื่อก็พอ ไม่ต้องไปทำใหม่เยอะ แต่ถ้าทุกคนจะฝึกก็แนะนำให้ฝึกเขียนนะครับ แรกๆผมก็จริงๆผมเขียนได้ไงผมก็เลยแบบก๊อปเอา แต่แนะนำให้ทุกคนเขียนใหม่เลยไลท์ดออุ้ย เขียนก็ไม่เหมือนกันอีกไลท์ผมจะเปลี่ยนแบบนี้แล้วกันเนาะเปลี่ยนเล็บเป็นไลท์เป็นเล็บแบบนี้ชึบก็ถ้าเป็นฝั่งขวามันไม่ลบแล้วมันต้องเป็นบวกเปลี่ยนตรงนี้ด้วยเป็นดอไลท์อย่าลืมนะครับอย่าลืมเอาตัวนี้มาเปลี่ยนกับตรงนี้กับตรงนี้ชึบน่าจะได้แล้วต่อมาเมื่อเราได้การทวีนแล้วเราก็อย่าลืมเสียงในการเปิดประตู Audio Door Gate ก็ไปหาเสียงเปิดประตูมาแป๊บนึงนะทุกคนโอเคทุกคนผมได้เสียงมาแล้วนะผมจากนั้นผมก็จะเพิ่มเสียงเข้าไปในตัวประตูจริงผมไม่ต้องเพิ่มไปในตัวประตูได้เราเพิ่มไปในเจ้าตัววอลที่ครอบประตูตรงนี้แทนนะฮะ insert เข้าไปSCP ด้วย door open sound door open แล้วกันปรับระยะสัก30-20แล้วก็อะไรเนี่ยจากนั้นก็ไปประกาศถึงเสียงมานะฮะตรงนี้ก็ door open sound เท่ากับ parent door slide lurk work special ก็ได้ open sound โอเคก็เช็ค if not door open then one sound not ก็ return n ไปนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับทุกคนมาส่วนของเงื่อนไขการใช้คีย์การ์ดแตะกับด้วยตัวเซนเซอร์รับคีย์การ์ดครับผม ซึ่งที่ผมเพิ่มไปตอนนี้ก็จะมีเจ้า Service Twin Service แล้วก็ Door Left Light Sensor
ที่ใช้รับคีย์การ์ดกับใบสถานะซาวก็ผมได้ทำการเพิ่มซาวมานะเป็นซาวตอนประตูเปิดแล้วก็ซาวเออร์เลอร์ผมอันนี้ก็เตรียมไว้เผื่อได้ใช้ผมก็สิ่งที่จำเป็นหลักๆก็น่าจะเป็นแค่ซาวโอเพนกับซาวเช็คนะผมซาวเออร์เลอร์นี่เราตัดก็คือซาวเออร์เลอร์เนี่ยเราตัดออกไปก่อนผมเพราะเราไม่ได้ใช้นะผมการตัดไปก่อนเนาะปุ๊บก็จะมีแค่ Sound Open กับ Sound Check โลโก้เจ้าตัวทวินจากนั้นก็เซตทวินทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาในส่วนของเจ้าเซนเซอร์นะผมเซนเซอร์คีย์เรามาทำเงื่อนไขในการใช้คีย์การ์ดในการเปิดกันเลยโอเคก็คีย์การ์ด Touch Connect Function ก็อย่าลืมตัว debug นะผมที่ใช้ในการควบคุมการเข้าเงื่อนไขไม่ให้ทำเกินมากกว่า1ครั้งประมาณนั้นก็ปรับ debug เป็น false เมื่อเช็คก็ใส่ parameter hit นะผมใช้ในการเช็คสิ่งของที่มาสัมผัสกับเจ้าตัวเซนเซอร์คีย์การ์ดนั่นเองเราเช็คกันเลยว่า if not debug then ก็คือตัวนี้ผมจะใส่เป็นบรรทัดแรกนะผมก็คือเช็คแล้วว่าแตะได้ทีละครั้งมันจะเช็คทีละครั้งเท่านั้นหลังจากแตะปุ๊บเราก็จะมาหาประกาศ local keycard นะผมเท่ากับ hit.parent buffer child keycard ก็คือหา keycard ผมโดย hit.parent หา keycard ก็คือตามชื่อนั่นเองต่อไปจะเป็นการเช็คว่าเจ้าkeycard นั้นมีหรือไม่มีนะผมโดยใช้ if not เหมือนเดิมครับผม if not keycard or keycard is soon if not keycard or not keycard soon แล้วก็ or not ตัวนี้ไม่ใช่แต่ not เป็นเช็คชื่อผม keycard dot name ไม่เท่ากับเราใช้เป็นเจ้าตัวหนอนแล้วก็เท่ากับชื่อก็คือ keycard then ให้ return ไปนะผมก็จะได้เท่ากับว่าถ้าเกิดไม่ใช่คีย์การ์ดหรือคีย์การ์ดนั่นน่ะไม่มีประเภทเป็นทูลหรือคีย์การ์ดดอทชื่อไม่ใช่ชื่อคีย์การ์ดที่เรากำหนดก็จะทำการ return ออกไปจากเงื่อนไขคือไม่ทำงานโค้ดข้างล่างแล้ว return ออกไปจากเงื่อนไขนี้นั่นเองซึ่งต่อมาถ้าเกิดว่ามันผ่านในการเช็คตัวนี้แล้วคือมันตรงกันข้ามทั้งหมดคือมันเป็นคีย์การ์ดมันเป็นประเภททูลมันมีชื่อว่าคีย์การ์ดเราก็ให้ปรับ debug เป็น true เพื่อล็อกการเข้าเงื่อนไขไม่ให้เข้าซ้ำแล้วก็คือมันผ่านตรงนี้มาได้แล้วก็คือมันก็ต้องเป็นเจ้าคีย์การ์ดที่เรากำหนดแล้วก็ให้ปรับ label true ไม่เข้าเงื่อนไขหลังจากข้างล่างแล้วก็คือทำงานให้เสร็จจนจะเป็น false ก็ทำงานเสร็จนะผมต่อไปก็จะเป็นหลังจากข้างล่างก็จะเป็นการเปิดเสียงเต้นเสียงเปิดประตูนั่นเองอย่างแรกคือเมื่อสัมผัสปุ๊บเราจะทำการsound check play นะผมคือเล่นเสียงเจ้าตัวเซนเซอร์ตรงนี้ผมเมื่อถูกคีย์การ์ดเช็คและคีย์การ์ดนั้นถูกต้องตามที่เราต้องการพร้อมกับเปลี่ยนlight status dot color ผมเท่ากับ color 3 dot new เป็นสีเขียวนะผมนี่มันสีแดง0 1 1 0นี่ก็จะเล่นเสียงปุ๊บเป็นสีพอเปลี่ยนสีปุ๊บประตูก็จะทำการเปิดนะผมก็แท็กไว้สักแป๊บรอสักไม่กี่เสี้ยววิก็ให้ประตูทำการเปิดด้วยเล่นopen sound เนาะดอก open sound แล้วกับ play จากนั้นก็ทวินจากฝั่ง left มาก่อนเนาะ left ทวิน open แล้วก็ right ทวิน open ก็ใส่ play เพื่อการเล่นทวินไปตัวนี้ก็จะเป็นleft right open ก็เป็นการเปิดประตูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะผมพอเปิดเสร็จปุ๊บก็ให้ทำการผมจะให้รอนะผมรอประตูบานใดประตูหนึ่งเปิดเสร็จก็คือระยะการเปิดมันน่าจะเท่ากันแล้วก็เลือกไปว่ารอประตูฝั่งขวาเสร็จก็ได้ก็ให้ทำการรอสัก3 วินาทีจากนั้นก็ให้ทำการปิดประตูก็คือจะเปิดค้างไว้3 วินาทีแล้วก็ทำการปิดประตูลงนั่นเอง
โดยให้เล่น door open ครั้งก็จริงเราเปลี่ยนเป็น door sound ก็ได้นะทุกคน door sound แบบนี้จะดูไม่งงก็เป็น left twin close right right twin close right โอเคตอนนี้ก็ปิดหมดแล้วก็มาเช็คต่อเมื่อประตูปิดเสร็จแล้วก็ tag wet สักหนึ่งเนาะแล้วก็ทำการเปลี่ยนเจ้าไฟ status เนี่ย change light ก็เปลี่ยนไฟกลับให้เป็นสีขาวนะผมเป็นสถานะเดิมเพื่อรอการสัมผัสครั้งต่อไปโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมปรับเจ้า debuff กลับไปเป็น false เพื่อให้สามารถเข้าเงื่อนไขได้อีกครั้งโดยเอามาใส่ไว้ข้างล่างสุดตรงนี้ก็ได้นะผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะผมเมื่อเจ้าตัวประตูของเราเปิดเสร็จนะผมก็เดี๋ยวเราก็ไปทดลองกันเลยนะครับผมโอเคน่าจะไม่มีเออร์เลอร์นะทุกคนแล้วก็ไปหยิบเจ้าคีย์การ์ดของเรามาจากนั้นก็มาทำการสแกนโอเคทุกคนดูแบบว่าตอนนี้ประตูของเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะเปิดค้างเป็นเวลา5 วินาทีที่ผมกำหนดไว้นะครับ3จากนั้นมันก็จะปิดแล้วไฟสถานะก็จะเปลี่ยนสังเกตให้ผมปุ๊บเปิดเราจะไม่สามารถซ้ำได้แล้วเพราะว่าเราตั้งดีเบลไว้นะผมถ้าเราไม่ตั้งดีเบลมันก็จะติดเลยครับสังเกตไฟก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวประตูเปิดด้วยการใช้คีย์การ์ดแล้วก็ยังแถมเจ้าตัวเสกคีย์การ์ดเข้าตัวโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปสอนทำประตูเปิดด้วยคีย์การ์ดของผมก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมไว้คลิปหน้าก็จะมาทำอะไรก็คอยติดตามได้เลยแต่ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะผมโอเคสำหรับโมเดลก็จะแจกเหมือนเดิมนะผมแต่ใครที่จะก๊อปไปเฉยๆก็แล้วแต่สำหรับใครที่อยากพัฒนาตัวเองก็ฝึกทำตามคลิปให้เข้าใจกับโค้ดเข้าใจกับเงื่อนไขจนคุณสามารถก้าวข้ามจุดที่กลายเป็นคนขี้ก๊อปโมเดลได้แล้วคุณจะภูมิใจมากเลยโอเคทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย